ทำกับข้าวกับปลากินมั่งพี่น้องเอ้ยทำเตะคลิปคนเต้นทำเตะคลิปกันทั้งวันเลยทำกับข้าวกับปลากินมั่งพันเย็นบางคนบ่นว่าทำเตะคลิปน้ำหนักลดแล้วบางคนบอกว่าลืมกินข้าวทุกคนกับข้าวกับปลากินกันหน้าทุกคนวันเย็นตี 5เรือเดียวตี 5เรือเดียวกินกับข้าวกินกันมั่งค่ะ